รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำพูนประจำเดือนสิงหาคม 2568 เศรษฐกิจจังหวัดลำพูนหดตัวร้อยละลบ 9.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเครื่องชี้ด้านอุปทานที่หดตัวร้อยละลบ 0.9 จากการหดตัวในภาคเกษตรกรรมเป็นสำคัญ โดยดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมในเดือนนี้หดตัวร้อยละลบ 10.4 จากปริมาณผลผลิตที่ลดลงโดยมีปัจจัยฉุดรั้งด้านราคาที่ไม่สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยว ในขณะที่ภาคปศุสัตว์ปริมาณผลผลิตหดตัวจากการบริโภคที่ลดลง ด้านดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 4.7 จากการขยายตัวในส่วนของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อาทิ การผลิตแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ภาพรวมยังคงขยายตัวดี เช่นเดียวกันกับการผลิตเครื่องมือและอุปกรณ์ในทางการแพทย์ประเภทเลนส์สายตาที่ขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 6.8 ด้านการท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนในเดือนสิงหาคม 2568 มีจำนวนผู้มาเยือนจังหวัดลำพูนทั้งสิ้น 113,962 คน ขยายตัวร้อยละ 2.1 และมีรายได้จากผู้มาเยี่ยมเยือน 165.9 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 2.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละลบ 17.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐจากการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนในเดือนนี้ที่หดตัวเป็นสำคัญ ส่วนหนึ่งจากฐานที่สูงในปีก่อน และการได้รับจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมในช่วงปลายปีงบประมาณ ขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ 6.7 สะท้อนจากการหดตัวของจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่ โดยเฉพาะในกลุ่มของรถกระบะ และพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวม ที่หดตัวจากสภาวะหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูง ทำให้สถาบันการเงินมีความเข้มงวดในการพิจารณาสินเชื่อ ด้านดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ 1.3 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลและรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ที่หดตัว สะท้อนการใช้จ่ายในหมวดสินค้าคงทนที่ลดลง ประกอบกับรายได้เกษตรกรที่ลดลง ทำให้ครัวเรือนต้องระมัดระวังการใช้จ่ายและลดการใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นลง ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินในเดือนนี้ ปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 2.0 ขณะที่ด้านปริมาณสินเชื่อรวม ขยายตัวร้อยละ 0.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อของจังหวัดลำพูนในเดือนสิงหาคม 2568 หดตัวร้อยละลบ 0.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านการจ้างงาน ภาพรวมหดตัวในอัตราร้อยละลบ 0.8 จากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจภาคธุรกิจหลายแห่งกำลังปรับตัวด้านเทคโนโลยีแทนกำลังคน เพื่อรับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้น ในขณะที่ภาคเกษตรกรรมมีแนวโน้มการจ้างงานที่ลดลง